วันนี้หมอพูดถึงเรื่อง5โรคไตที่สามารถรักษาให้หายขาดได้นะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางชาแนลนี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า5โรคไตที่สามารถรักษาให้หายขาดได้มีอะไรบ้างค่ะ อันแรกนะคะก็คือไตเฉียบพลันค่ะไตเฉียบพลันเนี่ยก็หมายถึงว่าค่าการทำงานไตเดิมของคนไข้อยู่ในเกณฑ์ปกติเลยนะคะแต่ว่ามีสาเหตุบางอย่างเหตุการณ์บางอย่างที่กระตุ้นท่าการทำงานของไตแย่ลงทันทีค่ะอันนี้เราก็จะเรียกว่าไตเฉียบพลันสาเหตุก็อย่างเช่นการติดเชื้ออย่างรุนแรงนะคะการที่มีท้องเสียอย่างรุนแรงค่ะหรือว่าการที่ทานยาบางอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ไตเฉียบพลันค่ะแล้วแต่นะคะบางคนถ้าเกิดอาการไม่แย่มากค่ะให้น้ำเกลือแล้วก็หยุดสาเหตุค่ะบางทีค่าการทำงานของไตก็ดีขึ้นมาได้นะคะแต่ว่าบางคนค่ะแย่มากๆเลยขนาดฟอกเลือดไตนะคะแม้ว่าจะแย่มากขนาดฟอกเลือดไตนะคะไตเฉียบพลันกลุ่มนี้ค่ะคนไข้สามารถที่จะกลับมามีค่าการทำงานของไตที่ปกติคือหายจากโรคไตได้ 100% เลยนะคะ กลุ่มที่2นะคะก็คือกลุ่มของไตอักเสบค่ะโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะคะกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มเดียวกันค่ะถ้าเกิดนึกไม่ออกก็อาจจะนึกถึงโรค SLE อย่างนี้เป็นต้นนะคะคนไข้ก็จะมาด้วยอาการบวมค่ะอาจจะมีเรื่องของความดันโลหิตสูงนะคะมีปัสสาวะเป็นฟองค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าแย่ๆเนี่ยอันนี้อาจจะทำให้มีค่าการทำงานของไตที่ผิดปกติไปนะคะทำให้อาจจะมีปัสสาวะออกน้อยลงค่ะ กลุ่มนี้ค่ะถ้าเกิดว่ารีบมารักษานะคะแล้วก็ตอบสนองกับการรักษาค่ะคนไข้ก็สามารถอาจจะหายขาดได้เช่นกันนะคะกลุ่มที่3นะคะก็คือในกลุ่มของการติดเชื้อของทางเดินปัสสาวะนะคะกลุ่มนี้สามารถที่จะให้ยาฆ่าเชื้อแล้วก็คนไข้สามารถที่จะหายขาดได้ส่วนใหญ่จะหายขาดทั้ง 100%เลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะก็คือนิ่วทางเดินปัสสาวะค่ะถ้าเกิดว่ามาในระยะแรกๆนะคะแล้วก็นิ่วก้อนไม่ได้ใหญ่มากค่ะก็สามารถที่จะรักษาหายขาดได้ความดันโลหิตสูงที่เป็นในคนอายุน้อยค่ะส่วนใหญ่ความดันโลหิตสูงเราก็เจอในคนไข้ที่ค่อนข้างสูงอายุหน่อยนะคะแต่ในคนไข้ที่อายุน้อยกว่า35ปีค่ะที่มีความดันโลหิตสูงนะคะถ้าเกิดตรวจเจอโรคไตแบบนี้ค่ะมีโอกาสที่จะรักษาหายขาดนะคะอันนี้ก็จะอย่างเช่นว่าคนไข้ที่เป็นความดันโลหิตสูงร่วมกับมีเส้นเลือดไตตีบหรือว่าคนไข้ที่มีความดันโลหิตสูงและปรากฏว่าเจาะเลือดไปเจอผลเลือดค่าโพแทสเซียมต่ำนะคะแล้วก็เจาะเลือดไปก็จะมีค่าความเป็นด่างมากอะค่ะอาจจะมีผลในเรื่องของต่อมหมวกไตที่ผิดปกติไปนะคะแล้วตัวต่อมหมวกไตที่ผิดปกตินี้เองจะทำให้คนไข้มีความดันโลหิตสูงถ้าเกิดว่าผ่าตัดแก้ไขอะค่ะคนไข้ก็สามารถที่จะหายขาดจากความดันโลหิตสูงแล้วก็หายขาดจากเกลือแร่โพแทสเซียมต่ำได้นะคะอันนี้ก็คือ5โรคไตนะคะที่สามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้ค่ะ ดังนั้นคำแนะนำของหมอนะคะอันแรกก็คือแนะนำให้ไปตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอนะคะเพราะว่าโรคไตบางอย่างค่ะไม่มีอาการนะคะ ข้อที่2ก็คือจะเห็นว่าโรคไตบางโรคนะคะถ้าเกิดแม้กระทั่งหนักขนาดที่ต้องฟอกเลือดไตแล้วค่ะสามารถที่จะกลับมาเป็นคนที่ไตปกติได้ 100%ค่ะอันนี้ถ้าเกิดว่าคนไข้มีอาการผิดปกติไม่แน่ใจยังไงจะไปหาหมอหรือไม่ไปหาหมอดีหมอก็คิดว่าให้เลือกว่าไปหาหมอก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปหาคุณหมอแล้วค่ะแล้วก็ปรากฏว่าเราไม่ได้เป็นโรคไตอันนั้นก็จบไปนะคะได้ความสบายใจไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นโรคไตจริงๆค่ะการรักษาแต่เนิ่นๆนะคะมักจะส่งผลดีแล้วก็บางทีมีเปอร์เซ็นต์ที่จะหายขาดได้ทีเดียวนะคะตรงกันข้ามค่ะถ้าเกิดยิ่งมาช้าค่ะโอกาสแทนที่เราอาจจะเป็นโรคไตที่รักษาหายขาดนะคะบางทีก็รักษาไม่หายแล้วก็กลายเป็นไตเรื้อรังตามมานะคะ
สุดท้ายอยากฝากไว้สำหรับคนไข้ความดันโลหิตสูงนะคะโดยเฉพาะคนไข้ความดันโลหิตสูงในคนอายุน้อยค่ะส่วนใหญ่ที่หมอเจอก็จะเป็นในกลุ่มคนไข้ที่มาโรงพยาบาลด้วยโรคอื่นๆนะคะเป็นหวัดเป็นเจ็บคอปวดท้องเสียอย่างนี้นะคะแล้วก็ตรวจเจอว่าอาจจะมีความดันโลหิตสูงขึ้นนิดหน่อยค่ะทีนี้บางทีค่ะคนไข้ก็จะแอบเข้าข้างตัวเองว่าอายุน้อยไม่ใช่หรอกนะคะส่วนใหญ่กลุ่มนี้ค่ะหมอก็จะแนะนำว่าให้ไปซื้อเครื่องวัดความดันนะคะแล้วก็วัดความดันตัวเองให้ถูกต้องนะคะแล้วก็จดความดันแล้วมาปรึกษาคุณหมออีกทีนึงนะคะว่าควรจะต้องทานยาหรือว่าควรจะต้องตรวจเพิ่มเติมหรือเปล่ากลุ่มนี้นะคะก็คือความดันโลหิตสูงในคนไข้อายุน้อยอะค่ะบางคนถ้าเกิดว่าเจอสาเหตุค่ะสามารถที่จะรักษาความดันโลหิตสูงได้แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นโรคไตไปตลอดชีวิตนะคะสุดท้ายนี้ค่ะหมอก็ยังคิดว่าคนไข้ควรจะมีความรู้นะคะเพื่อการดูแลตัวเองค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่มีคำถามสงสัยค่ะสามารถฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะคะและท่านใดที่คิดว่าอยากให้หมอทำวิดีโอเรื่องไหนเพิ่มเติมค่ะสามารถฝากไว้ได้เช่นกันนะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ